อดเขาซึมเศร้าเอาจังได้ดี ที่น้องมาเมื่อนี้มีเรื่องปรึกษาน้องบอกเป็นตาอยู่อยากสิหูว่าน้องมีค่ากับอายตอบไปบ่นาบอกน้องมาถ้ารู้ตัว